ค่ะทางด้านของนางสาวกุลพรพัฒน์วงมาจารพิญญานะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยสมายบัสจำกัดนะคะหรือ THB นะคะผู้บริหารบริการรถเมล์ไฟฟ้าเรือไฟฟ้าก็ยืนยันนะคะว่าเดินหน้าให้บริการประชาชนตามปกติค่ะแล้วก็เพิ่มรอบเรือโดยสารค่ะเพื่อเป็นทางเลือกในการเดินทางกลับบ้านของผู้โดยสารแต่กระทบจากความเสียหายของอาคารเครนก่อสร้างทางด่วนหลายสายค่ะไปจนถึงถนนเนี่ยมันซุดตัวนะคะส่งผลให้มีการปิดเส้นทางการจราจรกระทบต่อการเดินรถในหลายเส้นทางก็อาจจะทำให้เกิดความล่าช้าหรือจะต้องปรับเปลี่ยนเส้นทางค่ะเพราะฉะนั้นขอให้ผู้โดยสารติดตามข่าวสารกันอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ